วานนี้ตอนแรกที่มีข่าวว่าตะวันเนี่ยครับเธอนั้นเนี่ยจะไปมอบตัวที่สน.ดินแดงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีข่าวว่าเธอเนี่ยก็เลื่อนการมอบตัวนะครับบอกว่าติดเรียนปรากฏว่าเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แหละบอกว่าทุกคนคะตะวันเธอติดเรียนที่ไหนคะเธอเรียนที่สิงคโปร์ไม่จบมาเรียนมาไทยต้องเรียนกศน.ก่อนเข้านิติรามไหมแต่เราไม่เห็นรายชื่อเธอทำไมเธอเลื่อนพบตำรวจเก่งอย่างเธอกลัวอะไรคะนะฮะทีนี้จากกรณีที่เมื่อวานนี้เขาขอเลื่อนใช่ไหมครับใช่ครับก็ปรากฏว่าคณะพนักงานสอบสวนหลังจากที่ตะวันขอเลื่อนเมื่อวานเขาประชุมทันทีแล้วก็สอบสวนหารือสอบถ้อยคำพยานและผู้เชี่ยวชาญตามข่าวบอกใช้เวลากว่า10 ชั่วโมงเลยนะครับมีมติว่าไม่มีเหตุอันควรตามที่ตะวันและณัฐนนท์ขอเลื่อนพบพนักงานสอบสวนคือแล้วไปอ้างว่าติดภารกิจเรื่องเรียนไงก็อย่างที่ก้าวไกลโกหกอะไรเขาเขียนนี่แหละตกลงมีสถานะเป็นนักเรียนที่ไหนยังไม่รู้เลยแล้วเรียนแบบไหนก็ไม่รู้แล้วการเรียนบางที่มันไม่ต้องไปเรียนก็มีพูดตรงๆนะแต่พนักงานสอบสวนเขายังถือว่ารักษาหน้าอันที่ไม่มีไว้หน่อยนะเขาบอกว่าให้เหตุผลติดภารกิจเรื่องเรียนไม่สามารถเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามกำหนดนัดแต่เมื่อพิจารณาพบว่าทั้งสองยังเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนได้หลังเลิกเรียนไงเหตุผลจึงฟังไม่ขึ้นขั้นตอนก็คือขอศาลอนุมัติหมายจับทีนี้พอเขาไปขอศาลอนุมัติหมายจับก็มีข่าวว่าเมื่อช่วงประมาณก่อนเที่ยงนิดหน่อยเนี่ยไปจับที่บ้านแถวดุสิตปรากฏว่าไม่เจอไปค้นบ้านไม่เจอตัวเขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศาลอาญาใช่ไหมก็ไปพร้อมกับสายน้ำแล้วก็กลุ่มทะลุวางณตอนนี้นะคะนี่คือภาพเหตุการณ์ของวันไหนเนี่ยอันนี้ที่ในหน้าจอเราไม่ใช่ใช่ไหมนะเป็นแฟ้มภาพเพราะฉะนั้นเขาอยู่ที่ศาลแล้วเห็นมีการท้าทายด้วยนี่อยากจะมาจับก็มาจับตอนนี้เลยมาที่นี่เลยมาที่ศาลอาญาเลยอยากจะมาจับก็มาจับซึ่งในความเป็นจริงโอเคหมายจับจากตำรวจเนี่ยเขาต้องไปขออนุญาตตำรวจศาลก่อนถึงจะมีการจับกุมได้ขออนุญาตศาลนี่คือภาพที่อยู่ตรงนี้เมื่อวันนี้เลยแล้วดูใส่เสื้อกันก็3 ข้อหาตอนนี้เนี่ยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นขอศาลออกหมายจับครับ1ดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่2ก่อความเดือดร้อนรำคาญ3มาตรา116ยุยงปลุกปั่นมาตรา116นี่แหละครับที่ประชาชนคนทั่วไปบอกว่าอย่ารอลงอาญาอีกนะนะนอกจากนี้นะคะเรื่องของการออกหมายจับ3 ข้อหาตะวันกับณัฐนนท์แล้วเนี่ยทางด้านของสน.ทั้ง3 สน.ไม่ว่าจะเป็นปทุมวันนางเลิ้งสำราญราษฎร์เนี่ยก็เตรียมยื่นขอถอนประกันตะวันเพราะว่าจากการเปิดเผยนะคะคือทีมข่าวท็อปนิวส์ของเราได้รับเอกสารคำร้องขอเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวตะวันของทั้ง3 สน.คือทั้ง3 สน.มีการส่งคำร้องไปที่ศาลแล้วก็อัยการตั้งแต่8 กุมภาพันธ์รวมไปถึงเนี่ยนะคะในคำร้องระบุชัดเจนเหตุผลตรงกันว่าตะวันเนี่ยทำผิดเงื่อนไขที่ศาลกำหนดให้มีการปฏิบัติเพราะว่าวันที่4 กุมภาพันธ์ตะวันกับณัฐนนท์ขับรถป่วนขบวนเสด็จทั้งที่เงื่อนไขของศาลกำหนดชัดเจนแล้วว่าตะวันเนี่ยจะต้อง1คือห้ามทำกิจกรรมที่เสื่อมเสียแก่สถาบันพระมหากษัตริย์2ห้ามขัดขวางการพิจารณาของศาล3ห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่1 ทุ่มถึง6 โมงเช้า4ห้ามออกนอกราชอาณาจักรและ5ให้มารายงานตัวต่อศาลทุก30 วันและตะวันเองก็มีคดีติดตัวที่สน.ปทุมวันมาตรา 112 มาตรา 116 รวมไปถึงเรื่องของการขัดขวางเจ้าพนักงานส่วนที่สน.สำราญราษฎร์นะก็มีข้อหาหลายข้อหาอย่างเช่นร่วมกันบุกรุกใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธแล้วก็สน.นางเลิ้งก็มีทั้งมาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์รวมไปถึงการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานด้วยค่ะเอาละนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตะวันนั้นเนี่ยไปที่ศาลอาญารัชดาภิเษกผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ตามไปที่นั่นเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยนะครับคุณพดุงศิลป์ศรีชโยอยู่ที่นั่นแล้วก็พร้อมที่จะรายงานความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าศาลอาญาไปติดตามกันครับ
มาติดตามบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้าศาลอาญาถนนรัชดานะครับหลังจากที่นางสาวตาลตะวันโตตุลานนท์แล้วก็สายน้ำรวมไปถึงกลุ่มสมาชิกทะลุวังนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ที่บริเวณบันไดศาลนะฮะซึ่งตอนแรกที่ได้มีการพูดคุยกับสื่อมวลชนนะครับทั้งตะวันแล้วก็สายน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเขามาให้กำลังใจกับ2สื่อมวลชนที่ได้มีการถูกตำรวจจับไปก่อนหน้านี้ในคดีเกี่ยวกับพ่นกำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งทั้งตัวตะวันและสายน้ำเนี่ยก็บอกว่าเดินทางมาให้กำลังใจผู้ต้องหาทั้ง2คนนะครับแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ที่บริเวณบันไดศาลนะครับมีสื่อมวลชนเนี่ยมารอทำข่าวค่อนข้างมากครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยนะครับที่ค่อนข้างเข้มงวดครับอย่างจุดที่ผมยืนอยู่คือบริเวณริมทางเท้าฟุตบาทครับหน้าทางออกศาลอาญาก็มีเจ้าที่ตำรวจจากสน.พหลโยธินเนี่ยมาตั้งด่านนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็รักษาความปลอดภัยนะครับกรณีหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับนั่นก็เป็นในส่วนของบริเวณการรักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบของศาลอาญาส่วนบริเวณด้านในของศาลนะครับเมื่อสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับตะวันและสายน้ำก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับพวกเขายืนยันนะครับว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีใครหนุนหลังหรืออยู่เบื้องหลังให้พวกเขาทำกิจกรรมในลักษณะนี้สิ่งที่พวกเขาทำขึ้นนั่นคือมาจากการตั้งคำถามและสงสัยนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าทำไมถึงมีการยัดเยียดข้อหาต่างๆให้เขานะครับพร้อมกับบอกอีกว่าไม่อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ที่มีกฎหมายในมือเนี่ยยัดเยียดหรือทำให้พวกเขาผลักให้พวกเขากลายไปเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นคำกล่าวอ้างของตะวันนะครับตอนนี้ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าศาลอาญาก็ยังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.พหลโยธินและจากบกน. 4รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลก็ค่อนข้างเข้มงวดในการเข้าออกพื้นที่ของศาลครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะซึ่งมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับมีรายงานจากแหล่งข่าวที่แจ้งมานะครับว่าพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงได้เตรียมที่จะมาขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับตะวันนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากทันทีที่มีได้หมายจับแล้วตำรวจจะดำเนินการอย่างไรกับตะวันและสายน้ำและสมาชิกกลุ่มทะลุวังที่ตอนนี้รออยู่ที่บริเวณด้านหน้าบันไดศาลนะครับซึ่ง ช่วงระหว่างที่ผมได้สังเกตการอยู่ที่บริเวณด้านในนะครับทางกลุ่มทะลุวังเนี่ยหลังจากที่รถผู้ต้องหาคดีของเป็นรถของสื่อมวลชนนะครับที่เป็นผู้ต้องหาในคดีที่ถูกออกหมายจับในสน.พระราชวังเนี่ยพนักงานสอบสวนก็เดินทางเอานำตัวของผู้ต้องหาทั้ง2คนเนี่ยมาขออำนาจศาลฝากขังนะครับทั้งตะวันและสายน้ำก็ได้ตะโกนโห่ร้องแล้วก็บอกเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าให้มาจับได้เลยตนเองจะไม่หนีนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณผู้ชมครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าในพื้นที่ของศาลอาญาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถมาจับผู้ต้องหาได้เลยหรือไม่ซึ่งเมื่อกู้ผมก็ได้ไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่ศาลก็ได้ข้อมูลมาดังนี้นะครับว่าถ้ามีการขออนุญาตศาลก่อนหรือเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับอยู่แล้วขอเพียงแค่ให้ไปขออนุญาตศาลก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้เลยนะฮะส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่จะมีการควบคุมตัวไปยังสน.ท้องที่ที่ออกหมายจับนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังสถานการณ์เนี่ยยังคงเป็นปกติอยู่ทันทีที่มีความคืบหน้าในเรื่องของการจับกุมใดๆผมจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปทันทีช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับคุณประดุงศิลป์ศรีชัยโยนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะการเคลื่อนไหวทางด้านของตำรวจแล้วก็รวมไปถึงกรณีที่เดี๋ยวจะมีการยื่นถอนประกันตัวของตะวันเองด้วยครับ